ก็สวัสดีทุกท่านนะครับในช่วงยามเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพร้อมกับพายุนะครับพอดีฝนตกทั้งวันก็เลยไม่ได้ออกมานะครับฝนตกในช่วงภาคบ่ายนะครับของวันนี้ตั้งแต่ประมาณ11โมงกว่าถึงเที่ยงกว่าเนี่ยเริ่มมีมาเป็นระยะนะครับก็ไม่ได้ออกมานะครับพร้อมกับลมนะครับมาแรงมากวันนี้นะครับก็เริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับในจุดที่ข้าวมันสูงมากก็เริ่มล้มแล้วนะครับทั้งที่ข้าวผมเนี่ยเพิ่งจะเริ่มถอดรวงนะครับถอดรวงนิดเดียวเองนะครับไม่ได้เยอะนะครับแต่ปัญหาก็เริ่มเห็นแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็เริ่มเห็นแล้วนะครับให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับเนี่ยในจุดนี้เป็นจุดที่ผมเผาตอไม้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับในจุดนี้นะครับมันก็เลยทำให้มีปุ๋ยในดินนะครับแล้วก็นะครับข้าวเนี่ยถ้าหากว่ามันล้มตรงนี้มันล้มแบบเอียงๆโอเคนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าล้มตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่ล้มก็คือไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าล้มหมดนะครับแล้วก็ล้มต่ำเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าหากมันล้มเนี่ยแน่นอนว่าน้ำหนักข้าวมันไม่ได้แล้วก็การถอดรวงก็ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็การที่มันจะสร้างแป้งผลิตน้ำนมเนี่ยก็ไม่ดีเท่ากับข้าวที่มันไม่ล้มนะครับในจุดนี้ในช่วงที่ก่อนข้าวท้องเนี่ยก่อนข้าวจะท้องเนี่ยผมลงไปวัดดูนะครับสูงระดับประมาณท่วมเข่านะครับในจุดนี้นะครับท่วมเข่าจุดที่สูงก็ประมาณระดับเอวในตอนนี้นะครับเชื่อไหมครับว่าสูงประมาณ1.50 เมตรได้ในจุดนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับคือข้าวมันเริ่มถอดพอข้าวมันเริ่มถอดมันก็ต้องยืดตัวนะครับก็เป็นปกตินะครับทุกปีก็ถือว่าโอเคนะครับทำให้ข้าวมันไม่ได้สูงมากเหมือนกับปีก่อนๆนะครับเชื่อไหมครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมให้ปุ๋ยไม่เคยให้ปุ๋ยนะครับแต่ว่าข้าวของผมเนี่ยสูงประมาณเกือบ2 เมตรได้มายืนจุดนี้นะครับสูงนะครับข้าวจะสูงท่วมหัวผมนะครับสูงท่วมหัวผมสูงมากนะครับและคราวนี้ข้าวมันล้มนะครับล้มก่อนข้าวสวยๆเนี่ยเชื่อไหมว่าผลผลิตได้มาน่ะไม่เยอะนะครับยอดตกลงไปเยอะนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็คือไม่ให้ปุ๋ยด้วยซ้ำนะครับไม่ให้ปุ๋ยเลี้ยงบำรุงลำต้นหรือว่าปุ๋ยรับรวงผมไม่ให้เลยนะครับในปีต่อมาก็เริ่มการให้ปุ๋ยข้าวก็ยังสูงอีกนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มการตัดใบข้าวนะครับทำการตัดใบข้าวในช่วงแรกๆก็โอเคนะครับข้าวก็ยังสูงเหมือนเดิมแต่ว่ามันตัดไม่ถูกช่วงไม่ถูกเวลานะครับพอมาช่วงหลังๆนะครับควบคุมระดับความสูงของข้าวได้เพราะว่ารู้ช่วงเวลาในการตัดข้าวนะครับก็เลยทำให้ต้นข้าวในปัจจุบันนะครับสูงพอประมาณแต่ไม่สูงมากนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าหากว่าข้าวมันถอดรวงแล้วมันล้มทีหลังนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าหากว่าข้าวยังไม่ถอดรวงแต่มันล้มก่อนเนี่ยปัญหาก็คงจะตามมานะครับก็คือข้าวเนี่ยคงได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่พูดไปนะครับในสภาพตอนนี้นะครับลมก็แรงมากนะครับพายุก็เริ่มเข้ามานะครับไม่รู้มันจะออกไปวันไหนนะครับส่วนน้ำนะครับก็โอเคครับถือว่าได้ตามที่ต้องการนะครับถึงแม้ว่าแปลงบนนะครับจะได้น้ำน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับน้ำไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะครับก็เริ่มทยอยถอดรวงแล้วนะครับส่วน105นะครับก็เริ่มเห็นแล้วนะครับรวงข้าวเริ่มถอดออกมาบ้างแล้วนะครับปะปลายแล้วนะครับก็มีบ้างนะครับในจุดที่มันสมบูรณ์นะครับส่วนในจุดที่มันไม่สมบูรณ์นะครับมันก็ยังเป็นอย่างที่เห็นก็คือยังไม่ถอดนะครับโอเคครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเปียกไปหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับมาพาทุกท่านมาพูดคุยกันต่อเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตดีกว่านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ